เรียนเล่นๆอะไรเงี้ยแทบไม่ค่อยได้ใส่ใจเลยพูดตรงๆนะเหมือนมันเรียนเสร็จแล้วก็ทิ้งไปเลยรู้สึกเสียดายเราเป็นคนขี้อายนะเราเป็นคนขี้เกรงใจคนยังทำได้อยู่อะไรเงี้ยแบบคนทักก็แบบเอ้ยตัวอ้วนขึ้นนะบวมขึ้นอะไรเงี้ยได้ยินคำพูดนี้แบบเยอะมากแล้วก็ถูกกดดันมาบ่อยอ่ะปี้และมิตรกับรายการจันไหลจันโลงสวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการจันไรจันโลงเป็นรายการที่จะนำแขกรับเชิญมาเล่าเรื่องจันโรงใจทุกวันจันทร์วันนี้ครับเราอยู่กับแขกรับเชิญที่หล่อดูดีแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆครับในวงการพระเครื่อง วันนี้ครับเราอยู่กับเขาครับคุณแม็กกรทัศน์รุจินะปรพันธ์ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ หัวเราะอะไรเนี่ย หัวเราะเรียกชื่อนามสกุลยังผิดเลยรู้จักกันมากี่ปีแล้วเนี่ย คือว่าเดี๋ยวนะครับ กรทัศน์ไม่เหรอก รทัศน์ เอ้าใครบอกผมกรทัศน์วะ กรทัศน์ถ้าติวเตอร์กรพัฒน์ อ๋อ เอาผมมากรทัศน์ จริงผิดจริงกรทัศน์ กรทัศน์ อ นามสกุลมันเป็นชื่อมีกอไก่รอเรือแล้วก็ทอธงใช่ป่ะกรทัศน์รอเรือเป็นตัวหลอกไงบางคนก็เรียกกรทัศน์อ่ะอย่างเงี้ยไม่ใส่ใจแล้วไม่ใส่ใจ แล้วใส่ ถ้าก ใจ รทัศน์อ่ะก็คือใส่ใจ ผมเมื่อก่อนนี้ผมเรียกคุณกรทัศน์ตลอดเลย แต่อะไรที่ผิดรู้ป่ะนามสกุลเนี่ยคือจะบอกว่าป๊อปปี้นะครับเป็น MC งานอีเวนต์ผมหลายงานมากยังพูดนามสกุลผิดจนถึงวันนี้เลยเหรอ รุจิรัตนาวรพันธ์ไม่ผมไม่เคยเรียกนามสกุลคุณแต่ผมเห็นคุณเวลาพูดพรีเซนต์อะรุจีณวรพันธ์ รัตนาวรพันธ์รุจิรัตนาวรพันธ์ คุณพูดเร็วไง ไม่เร็วนะ ลิ้นคุณน่ะรัว ไม่ อันไหน นะ คุณลองพูด ทุกคนเข้าใจหมดนะ คุณลอง ส พูด ลันไม่ใช่สลัน ชื่อเก่า ตักกับกูอีกมึงพูดชื่อตัวเองผิดเลยกรทัศน์รุจิรัตนาวรพันธ์ครับ รุจินา รุจิรัตนาวรพันธ์ครับ รุจิตรนา มีกระดาษกับปากกาไหมเดี๋ยวผมขอเขียนชื่อให้มันดูหน่อย วันนี้ถือว่าคุณพร้อมนะคุณแม็ก ครับ ถามก่อนเลยแล้วกัน ช่วงนี้อัปเดตหน่อย เป็นยังไงบ้าง ก็เหมือนกับเรื่อยๆปกติตามเดิมอะครับ มัน ก็เหมือนกับว่าหลังจากที่ช่วงต้นปี ก็ถ่ายซีรีส์เสร็จใช่ไหมครับเรื่อง Two Worlds ครับผมก็หลังจากนั้นก็มีไปแฟนมีตไปต่างประเทศบ้างอะไรอย่างเงี้ย ช่วงนี้ใช่ไหม ปกติ ไม่ได้มี ก็ไป อะไร อีเวนต์ทำงานอะไรปกติครับ ถือว่าเป็นช่วงที่เราเหนื่อยที่สุดไหมช่วงนี้ ปีที่แล้วเหนื่อยกว่า ปีเท่าไหร่กว่า ใช่ปีที่แล้วเหนื่อยกว่า ปีนี้พอหลังจากช่วงแบบกลางปีมาหลังสงกรานต์อะไรเงี้ยรู้สึกว่ามีเวลาว่างเยอะขึ้น มีเวลาว่างเยอะขึ้นมีอะไรแบบได้ทำในสิ่งที่แบบอยากทำหรือว่าได้แพลนว่าจะทำอะไรเหมือนกับได้อยู่กับตัวเองมากขึ้นอะไรครับ ต้องบอกว่าคุณเปลี่ยนไปคนละเรื่องเลย อ่า จากแต่ก่อนจนปัจจุบันนี้ ครับ ผมถามหน่อยแล้วกันว่าจุดเปลี่ยนของคุณในช่วงเสี้ยววินั้นมันคืออะไร ตัดสินใจเปลี่ยนนะตัดสินใจที่จะแบบว่าไม่เอาแบบนี้ละเราเปลี่ยนไปแบบทำตัวแบบเนี้ยมาสักพักใหญ่ๆแล้วก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ได้มันสนุกแค่แป๊บเดียวอะไรพอเวลามันผ่านมาเรื่อยๆอ่ะก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเราเสียเวลากับตรงนั้นไปเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับความสนุกมันก็มาแล้วก็ไป ก็เลยคิดว่าเราถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องเหมือนกับเปลี่ยนตัวเองแล้วเปลี่ยนตัวเองหลายๆอย่าง อะไรที่ควรเบาลงก็เบาลงอะไรที่ควรจะตั้งใจและโฟกัสมากขึ้นก็ทำตรงนั้นให้มันดีขึ้นหน่อย วันแรกที่ผมนั่งกินข้าวกับคุณอยู่ที่ โอเค ร้านข้าวมึงมีเงินถ้ามึงมีเงินเก็บเนี่ยมึงอยากจะแบบเก็บเงินไปทำอะไรวะ อ๋อ จำได้ปะ ช่วงแบบเริ่ม ช่วงเริ่ม ช่วงแบบ ดูมันดี ยังเรียน แร ม กๆ หาลัยกันอยู่ แล้วมันเป็นช่วง ยังไม่ ที่ผมมา จบดี ตอนนั้น เลย เก็บเงินเขาเรียกว่าพยายามที่จะเก็บเงินให้ดีที่สุด ซึ่งตัดมาที่แม็กอะแม็กจะเป็นคนที่ไม่เป็นไรเอาความสุขไว้ก่อนซื้อความสุขวันนี้ วันข้างหน้ายังไม่ได้คิดเป็นอย่างนั้นในตอนนั้นเนาะ ใช่ ซึ่งผมจำเหตุการณ์นั้นได้แม่นเลย ผมถามแม็กว่าเฮ้ยแม็กมึงเคยคิดแบบแผนอีกข้างหน้าอยากจะทำอะไรวะจำได้ป่ะตัวเองตอบว่าอะไรตอนนั้นอะ จำไม่ได้ ใช่ ไหน มึง ค บอกว่า ร่าวๆหน่อย มึงบอกว่า เดี๋ยวค่อยคิด เดี๋ยวค่อยคิด เ ตอนนี้กูก็มีความสุขไปก่อน แล้วเงินที่มึงได้มาก็ไม่เป็นไรก็ใช้ไปก่อนไม่เป็นไร มีก็ใช้มีก็ใช้ แต่ผมคิดกับตัวเองแล้วแม็กก็ถาม แต่ตอนนั้น ผ มัน กลับ เพิ่ง20กว่าๆเองนะ 20ต้นๆเลย ใช่ ตอนนั้น22 23เอง อืม แบบแม็กก็ถามผมกลับผมก็ผมก็คงเก็บเงินเพื่อจะไปทำอะไรทักอย่างที่ตามแผนชีวิตผมก็จะวางไว้อะไรเงี้ย ซึ่งต้องบอกว่าเป้าหมายในตอนนั้นอะลองย้อนมองตอนเนี้ยคุณมีเป้าหมายในชีวิตหรือยัง อุ๊ยมีเปลี่ยนไปเยอะมาก ะ จริงๆถ้าจะให้พูดถึงตอนนั้นน่ะมัน20นิดๆใช่ป่ะ เหมือนกับเราแบบพอเราหาเงินได้แล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเรายังไม่ต้องมีภาระอะไรตอนนั้น ยังไม่ได้ต้องทำอะไรแล้วรู้สึกว่าเราได้เงินมาแล้วก็ใช้ชีวิตให้สนุกสนานไปก่อนอะไรเงี้ยอันนั้นคือความคิดในช่วงนั้นนะแล้วแต่ว่าพอมาตอนเนี้ยรู้สึกว่าเรามีอะไรที่ต้องแผนไว้ในอนาคตอีกหลายอย่าง เราจะมาใช้จ่ายแบบสุรุ่ยสุร่ายหรือไม่เก็บเงินอะไรเงี้ยไม่ได้แล้วใช่แต่ว่าพอมองเอาพุ่งตรงพอมองกลับไปตอนนั้นอ่ะก็ไม่ได้คิดว่าจะเสียใจหรืออะไรนะก็รู้สึกว่าตอนนั้นเราก็สนุกดีเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งใช่แต่ก็อาจจะมี
นานไปหน่อย เออ มีแบบสุดไปหน่อยนะ ใช่ ก็เรียกว่ามันก็ ใช่ ช่วงความสุขของชีวิต มันก็คือช่วงนี้แหละ ใช่ใช่ ถูกไหมก็เลยทำให้เราได้แบบได้ใช้ชีวิตก่อน อืม ที่จะมาลงตัวกับการทำงานที่จริงจังกับการทำงานไปเลยรอบนี้ เหมือนคุณอ่ะคุณทำงานเครียดมาตลอดเนี่ย อืม พอจบ20นิดๆจบแล้วโอ้โหจะแพลนทำนู่นทำนี่แล้วเหมือนได้ใช้ชีวิตหรือยังสนุกไหม เอาจริงๆนะผมถ้ามานั่งย้อนมองตัวเองนะ อ่า ผมกับคุณแม็กแทบจะคนละขั้วนะ ถึงแม้ว่าหน้าจอที่เราเห็นนะจะมีความนิสัยคล้ายกันนะจะมีความสนุกสนานเฮฮานะแต่ผมกับคุณแม็กนี่มันเป็นอะไรที่เหมือนคนละขั้วเขาบวกผมลบเลยนะผมจะเป็นคนที่เครียดจากการทำงานวางแผนชีวิตแบบเกินไปอ่ะใช้คำว่าเกินไปดีกว่า จนทำให้การใช้ชีวิตของผมแม่งแทบไม่มีเลยเว้ย ผมมานั่งย้อนมองตัวเองเลยว่าความสุขของผมจริงๆคืออะไรวะหลังจากเรียนจบอะทำงานอย่าง ได้ เดียว กู เลย ไง แม่งโคตรเศร้าอ่ะ เจอมันหลอกก็ตั้งแต่เจอคือผมว่าชีวิตของผมอ่ะความสนุกจริงๆอ่ะมันคือการได้ทำงานเนาะแล้วความสุขอีกอย่างหนึ่งของผมคือ อันนี้คือผมพูดในรายการเลยนะ ผมเจอพวกเขาอ่ะมันทำให้ผมได้เหมือนมีเพื่อนในวงการทำงานเว้ยการเจอพวกมึงอ่ะคือมันเป็นสิ่งที่แม่งวันเนี้ยกูจะมาเล่นมุกอะไร กูจะได้ไปเที่ยวที่นี่ กูจะได้ไปทำอะไรได้สาระในรูปแบบที่กูยังได้เงิน อันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมมองว่าจากวันนั้นอะถึงตอนเนี้ยแม่งแตกต่างนะ ตอนเนี้ยเราทำงานเพื่อหาเงิน แต่ตอนนั้นอะเราสนุกไปด้วย ทำงานไปด้วย เจอเพื่อนด้วยได้เงินด้วย ตอนนั้นยังสนุกอะ มันเป็นอะไรที่สุดนะ ใช่ใช่ เลยรู้สึกว่า ตอนเนี้ยผมแม่งมุมมองเปลี่ยนไป คุณแม็กก็เช่นเดียวกัน อ่า ถูกไหม ครับ อ้าวมาเข้าเนื้อหาของแท้แล้วนะ ยังเหรอ นี่ยังไม่เข้านะยัง อัน ไม่ นี้ เข้า เกิด เลย เฉยๆเหรอ นี่เกิดเฉย พารากราฟแรกเหรอ พารากราฟแรก โอเค เดี๋ยวมึงเข้า นี่กี่ เหา ตอนเนี่ย ประมาณ ตอนละกี่นาที 4 ชั่วโมง เรื่องอะไรในวัยที่คุณตอนนั้นยังอาจจะยังเล่าไม่ได้ แต่ตอนนี้คุณสามารถที่จะมาถ่ายทอดให้คนได้ มึงอมยิ้มละ ทรงนี้มึงอมยิ้มละ ซึ่งเป็นเรื่องที่คุณสามารถเล่าได้ในตอนนี้ แล้วมันสามารถเอาเรื่องเนี้ยเป็นข้อคิดจันลงใจให้กับคนดูได้ ช่วงเรียนแล้วกันเนอะ ช่วงเรียน ช่วงแบบนิสัยของผมสมัยก่อนแล้วกัน แล้วที่ผมมองย้อนกลับไปแล้วรู้สึกว่าผมพลาดตรงนี้ แทบไม่ค่อยได้ใส่ใจเลยพูดตรงๆนะ เรียนแบบว่าเรียนเล่นๆอะไรเงี้ย ไม่มีโดดเรียนบ้าง เข้าไปเรียนก็ไปนอน เข้าเรียนไปเช็คชื่อแล้วก็ออก ไปอยู่หอเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย ไม่เรียนเลยอะไรเงี้ยครับ แบบเข้าไปเทอม1ติด F แล้วอ่ะ ชีวิตในวัยเรียนของแท้ อันนี้คือใช้ชีวิตของแท้เลย ใช่ใช่ช่วงนั้นอ่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบจะสอบแล้วอย่างเงี้ย อีกอาทิตย์หน้าสอบก็เดี๋ยวค่อยอ่านหนังสือละกัน ใกล้ๆวันค่อยอ่านแล้วกันแบบเข้าใจอาชญาข้ามคืนอ่ะ อาชญาข้ามคืน ขอกูข้ามคืนเดียวกูรอด ใช่ ไม่ได้อย่างนั้นเลย ใช่ใช่คือมันก็มีทั้งรอดแล้วก็ไม่รอดอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วก็รู้สึกว่าถึงเราเล่นด้วยแต่เราตั้งใจเรียนไปด้วยอ่ะไม่ได้แบบขี้เกียจอ่ะติดนิสัยขี้เกียจแบบ ไม่มีความรับผิดชอบในตัวเองมากพอ แล้วรู้สึกว่าถ้าตอนนั้นอ่ะเราไม่ได้เป็นแบบเนี้ยเรามีความรับผิดชอบมากกว่านี้อะไรเงี้ยมันมีความสำคัญอ่ะมันจะเป็นสกิลที่ติดตัวเราไปตลอดอ่ะซึ่งตอนเนี้ยพอเราเรียนเสร็จเราสอบเสร็จแล้วก็ทิ้งวิชานั้นไปอะไรเงี้ยเราไม่ได้เก็บมาไว้ในแบบใน ต้องมา ใน คิด ส ถึ ม ง อง มันอีก เราอะไรเงี้ยใช่แบบคิดว่าแบบไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยละกันเราเห็นเยอะไงเห็นน้องเห็นรุ่นน้องเห็นอะไรต่างๆว่าแบบไม่ค่อยตั้งใจเรียนเนอะแบบอยากเล่นมากกว่าอะไรเงี้ยก็แค่อยากจะเตือนทุกคนมากกว่าละกันว่าจริง ๆ แล้วอ่ะเราเล่นได้มันมีเวลาอีกเยอะเลย จริง ๆ เวลาไหนควรโฟกัสอะไรมากกว่า ถ้าเราถึงตอนเรียนอย่างเงี้ยเราตั้งใจเรียนดีกว่าแบบถึงจะไม่ได้แบบ 100% แต่ขอทำได้สัก 70-80%ฝืนตัวเองนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วคิดว่ามันจะออกมาดีแน่นอนแบบอยากถ้าย้อนกลับไปได้ก็จะเข้าเรียนทุกวิชา ตั้งใจ จะตั้งใจเรียนมากกว่านี้อะไรเงี้ยแต่ว่าก็จะใช้ชีวิตเหมือนกันนะแต่ก็จะตั้งใจเรียนมากขึ้น แล้วก็จะรู้สึกว่าไม่ผลัดวันประกันพรุ่งไม่ขี้เกียจจะมีความรับผิดชอบมากกว่านี้รู้สึกว่าต้องพลาดมากๆคือเรื่องการเรียนนี่แหละถึงจะเรียนจบมาได้นะเรียนวิศวะจบมาอะไรเงี้ยแต่ถ้าพุ่งตรงนะถ้าตอนนี้มีความรู้ในวิศวะเหลืออยู่ไหมอ่ะก็คือน้อยมากถ้าก็คือต้องกลับไปเปิดหนังสือดูว่าแบบย้อนเยอะอะจริงๆเมื่อเทียบกับหลายๆคนเหมือนมันเรียนเสร็จแล้วก็ทิ้งไปเลยรู้สึกเสียดาย เหมือนคุณเปิดมาแล้วเฮ้ยเราเคยเจอกันปะวะไม่น่ามั้งอย่างนี้เลยปะ อะไรที่แบบเบสิกก็ยังลืมเลยอะไรแค่รู้สึกว่าเสียดายมากอยากย้อนกลับไปก็อยากแก้ไขเรื่องการเรียนนี่แหละใช่ซึ่งเรื่องนี้ก็ถือว่าจะลงใจน้องๆหลายๆคนเนาะเพราะว่าอาจจะอยู่ในวัยเรียนซึ่งก็ต้องแบบไม่ว่าจะมหาลัยหรือมัธยมก็ตามเนาะมันก็ใช้ได้หมดใช้ได้หมดรู้สึกว่าเราติดเพื่อนด้วยช่วงนั้นติดเพื่อนแบบเพื่อนจะทำอะไรแล้วก็เฮโลกันไปด้วยอะไรเงี้ยแบบวิชานี้ขี้เกียจเรียนว่ะไปกินเล่นเกมกันดีกว่าอะไรเงี้ย
เล่นเกมหน้ามอกันอะไรอย่างเงี้ยโอเคก็ไปทั้งที่แบบบางทีในใจลึกๆก็แบบเฮ้ยอยากเรียนว่ะแต่ว่าพอเพื่อนไปก็ไปตามเพื่อนอะไรเงี้ยจริงๆแล้วแบบอยากจะให้แบบเรียนการเรียนดีกว่าเน้นเรื่องการเรียนอยากบอกทุกคนเพราะว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ติดอยู่ในใจมาตลอดโหเห็นไหมนานๆทีจะได้มาเจอคุณแม็กเล่าเรื่องแบบว่าเขาเรียกว่าประสบการณ์ชีวิตที่ผ่านมาแล้วก็เรื่องที่พอเล่าได้เรื่องที่พอเล่าได้นะเรื่องที่พอเล่าได้ครับคือจะบอกว่าจริงๆแล้วบางทีการแจ้งเตือนของเราแม่งจำเป็นมากคือแจ้งไปพอเราจดแล้วเราไม่ได้แบบมากลับมาดูวันจดอีกรอบนึงอ่ะแล้วพอเราจดวันผิดว่าเราสอบแต่เราจดไว้อาทิตย์หน้าอย่างเงี้ยแต่จริงๆแล้วจะสอบแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แบบชิบหายเหมือนกันแบบเหมือนรีบอาบน้ำรีบแต่งตัวรีบพุ่งไปห้องสอบเลยแล้วก็แบบไม่ได้เรียนไม่ได้เตรียมเลยว่าจะออกข้อสอบอะไรเพราะว่าตอนนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรเนี่ยพอเข้าไปถึงห้องสอบเลยอย่างเงี้ยก็แบบชิบหายละทำไงดีหลับมึงเข้าไปหลับเข้าไปเช็คชื่อไงแล้วก็นอนเลยซึ่งมันไม่ได้มีสอบวันนั้นมีสอบแต่คุณเข้าไปคือใช่ก็ไม่มีความรู้อ่ะพอตื่นมาก็แบบทำไงดีวะคิดกับตัวเองชิบหายแน่เลยว่ะวันเนี้ยเขียนชื่อส่งอาจารย์ทุกหน้าคือมีเครื่องคิดเลขเครื่องนึงกดอะไรดีวะกดอะไรไม่รู้เลยเข้ามาอ่านโจทย์ทีนึงอาจารย์ครับส่งกระดาษเปล่าใช่แต่ว่าพอหลังจากวันนั้นอ่ะวิชานี้เราก็ดรอปไปใช่ป่ะแล้วพอกลับมาอีกทีนึงแล้วก็เฮ้ยเราก็ได้ B บวกแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างมันต้องมีการเตรียมพร้อมเนื้ออะไรเงี้ยอันนี้ก็แบบชิบหายมากซึ่งแบบเครียดมากเลยนะตอนนั้นอ่ะเครียดจริงแล้วก็รู้สึกว่าแต่ว่าพอแบบช่างมันเถอะไหนๆก็ไหนๆแล้วทำอะไรไม่ได้ก็โอเคค่อยลองเรียนเทอมหน้าแล้วก็ตั้งใจเรียนเอาแล้วกันเป็นการรับสภาพใช่รับสภาพของจริงแบบรับสภาพของจริงนั่งมองเพื่อนแบบกดเครื่องคิดเลขปั๊บเขียนกูอยากดูมากมึงกดอะไรวะมึงกดอะไรวะใช้สูตรอะไรวะขนาดสูตรผมยังไม่รู้เลยอ่ะเข้าใจปะแบบชิบหายแล้วนั่นแหละครับแต่มันก็ยากนะฟองคุณเป็นสายวิทย์ด้วยไงสายวิทย์ใช่ไหมเป็นเกี่ยวกับวิศวะคือแบบโยธาใช่ไหมคือสมมติถ้าแบบเป็นความจำอ่ะมันก็ยังมีแบบในหัวแบบกว้างๆสามารถแบบชักแม่น้ำทั้ง5มันรวมกันหน่อยพอจะได้มีคะแนนหน่อยแต่เนี้ยคือแบบสเต็ป1สเต็ป2สเต็ป3สเต็ป4สเต็ปแรกผิดทุกอย่างผิดหมดสเต็ปแรกกูทำอะไรวะสเต็ปแรกมึงยังกำลังคิดอยู่เลยอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่ามันก็แบบแย่มากก็รู้สึกว่าชิบหายตั้งแต่รู้ว่าวันนี้จะสอบแล้วแหละอาบน้ำแบบเครียดไอ้เพิ่งจะมารู้ตัวว่าต้องสอบวันนี้นะใช่แบบเครียดจริงๆผมมีเรื่องนึงนะแบบอันนี้เป็นประสบการณ์ที่ผมว่าหลายคนน่าจะเป็นนะเว้ยคือแบบคุณเคยจดปฏิทินไว้ในโทรศัพท์แล้วคุณไปเที่ยวต่างประเทศปฏิทินมันเคลื่อนคือเวลาจะอิงตามประเทศนั้นเหรอคือเวลาประเทศไทยแล้วมันไม่รู้เป็นไรเว้ยอันนี้ใช้ว่ายี่ห้อโทรศัพท์มือถือรุ่นนึงแล้วกันที่เป็นที่นิยมมากๆเวลากดโน้ตลงไปในปฏิทินแม่งจะเริ่มต้นที่5 ทุ่มหรอจดปุ๊บมันจะเริ่มที่5 ทุ่มแล้วก็จะไปเที่ยงคืนถูกป่ะผมไปประเทศสมมุตินะไปเกาหลีมันจะเร็วขึ้นหรือช้าลง2 ชั่วโมงผมไม่แน่ใจมันจะบวก2ใช่ไหมบวก2ปุ๊บมันจะกลายเป็นตี 1ปฏิทินทั้งหมดของผมแม่งจะเลื่อนไปอีก1 วันซึ่งเราบางทีเราอยู่ต่างประเทศเราก็รับงานได้ตามปกติเว้ยนึกออกปะสมมติมีลูกค้าติดต่อมาคุณปี้ค่ะวันนี้นี่ค่ะผมก็ดูว่างดีกว่ารับไปรับคอนเฟิร์มค่ะคุยเรียบร้อยละกลับมาประเทศไทยแต่งตัวเรียบร้อยแล้วแต่งปุ๊บปั๊บแม่งไปทำงานปุ๊บผิดวันเหรอครับคุณปี้ผมไปถึงนะไปถึงโลนะขอโทษนะครับเนี่ยผมมาถึงแล้วครับคุณปี้มาทำไมคะงานเราพรุ่งนี้ค่ะมึงเรียกว่าแม่งโล่งพรุ่งนี้อะไรก็คุยกับคนนี้ไม่หรอคุยแม่งคือความตลกคือปฏิทินพอเราไปเกาหลีเว้ยมันเปลี่ยนให้นะเว้ยแต่พอกลับมาแม่งไม่เปลี่ยนกลับให้แม่งเลยลวนหมดเลยเว้ยแล้วกูไปผิดอย่างเงี้ย2-3 รอบคือแต่ก็ยังดีที่ไม่ใช่แบบยังไม่ใช่แบบเลยวันที่ไม่ใช่แม่งทำไปแล้วโทรมาตามอย่างนั้นอันนั้นก็ไม่ได้วิธีแก้ง่ายมากยังไงวะไปต่างประเทศก็ไม่ต้องโทรศัพท์ไปจริงป่ะจะเลิศเดิมมึงเอาไปแล้วทำอะไรได้ก็คือมันก็เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งที่แบบผมว่าหลายคนน่าจะแบบถ้าเวลาไปต่างประเทศเนาะบางทีปฏิทินเคลื่อนก็ดูดีๆแล้วกันแต่ผมเคยเกี่ยวกับปฏิทินเนี่ยแหละแล้วก็หลังจากนั้นไม่เคยตั้งปฏิทินแจ้งเตือนอีกเลยเพราะว่าโอเคเราตั้งปฏิทินเนี้ยแล้วก็ไม่ได้ตั้งเวลาไงแล้วคือเหมือนกับว่ามันคือมันมาเด้งแบบว่าไม่รู้อะวันนี้เราจดไว้ใช่ไหมเพราะจดไว้แบบข้ามเดือนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมาแจ้งเตือนตึ๊ดอย่างเงี้ยเฮ้ยเป็นไรวะพอเราเปิดดูเฮ้ยงานแต่งนี่หว่าจำไม่ได้งานอะไรสมมติงานแต่งนี่หว่าวันนี้อีกครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยคือจริงๆแล้วผมจะเป็นคนที่แบบโอเคงานวันนี้ตอนเย็นก็ต้องแบบตอนเช้าป่ะให้เรารู้แล้วโอเคเย็นนี้ต้องมีงานอะไรอย่างเงี้ยแบบอีกครึ่งชั่วโมงปฏิทินเนี่ย
เล่นเราไว้บ่อยละเอาจริงๆ โดนบ่อย เรา นะ ต้องแบบเวลาตั้งอะไรก็ต้องแบบดูดีๆนะ เจอปัญหาจากปฏิทินเยอะ ใช่ใช่ จนบางทีลืมดูไง ใช่ใช่ ใช่ไหมคนเราเนาะมันจะไม่ค่อยได้เห็นอดีต ถ้าเขาวันหนึ่งไม่ได้ประสบความสำเร็จ อืม ใช้คำนี้เนาะพอวันหนึ่งที่เราเห็นคุณแม็กในหน้าจอที่ทั้งเล่นซีรีส์เล่นซีรีส์วายต่างๆ เราได้เห็นผลงานละเราก็ถึงจะค่อยมาดูเบื้องหลังเขาอีกทีว่าจริงๆแล้วเขาเป็นยังไงมาก่อนอะไรเงี้ยผมก็อยากจะให้ทุกคนเนาะใช้คำว่ามีการแบบวางแผนเราเขาเรียกไงไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะหรอกจริงๆแล้วอะไม่ต้องเก่งทุกวันนี้คุณไม่ต้องแบบประสบความสำเร็จให้ได้ให้เร็วที่สุด ขอแค่การเดินทางของคุณมันไม่ได้แบบ ไปจนไม่สามารถกลับมาได้อะ ใช่ ถูกไหม ใช่ ผมว่า ใช่ใช่ จริงๆคุณแม็กที่สนุกได้อย่างทุกวันเนี้ยเขาก็จะไม่เป็นแบบนี้เหมือนกัน ถ้าเขาไม่ผ่านเรื่องราวแบบไปสุดมาก่อนอะถูกป่ะ พอเราผ่านช่วงหนึ่งมาเนี่ยพอหลังจากเรียนมหาลัยจบอ่ะ เออ ก็เริ่มทำดูบันดีจริงจังแล้วใช่ป่ะ อืม ที่มาไอ้ ทำด้วยกัน อะไร ใช่ ก็ยังมีความสนุกอยู่นะ อืม ก็ยังรู้สึกว่าชีวิตก็ยังไม่ได้ซีเรียสอะไรทำงานได้ไปเที่ยว เออ แบบช่วงนั้นแฮปปี้มากเนอะมีความสุขได้ ใช่ หลาย ๆ อย่างก็แต่พอเราจะมาแพลนชีวิตจริงจังจริงๆอ่ะก็เพิ่งไม่กี่ปีที่ผ่านมาเองนะ อืม แบบอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่ เหมือนชีวิตคุณได้เข้าวงการมาทำงานแบบเต็มรูปแบบปี2 ปีเองไหมสอง จ สา ริ ม ง ปีไหม ๆใช่ไม่นานมานั้นเอง ใช่ป่ะ เพราะก่อนนั้นก็เป็นยูทูบเบอร์นะ ที่เพิ่งจะมาแบบเป็นฟิลแบบดาราจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็เพิ่งไม่กี่ปีมานี้ ที่มันต้องจำสคริปต์ต้องทำกันบ้านเยอะ ใช่ ๆมันต้องไปเล่นแสดงตัวนี้ให้เหมือนให้ทุกคนแบบดูแล้วชอบอะไร ยาก แบบ นะ แบบแบบตอนแรกคิดว่าเฮ้ยแสดงมันก็แบบพอแสดงแต่พอมาได้แสดงจริงๆอ่ะยากมันเครียดมากอ่ะใช่ป่ะป๊อปปี้ก็น่าจะ เป็นผมว่าเป็นมันไม่เคยทำกันบ้านหนักขนาดนี้ดีกว่า เพราะเราคิดว่าทำ YouTube อะเอาสนุก โอ้ สคริปต์ จริง บางทีไม่ต้องจำอะไรไปเลย ใช่ก่อนเข้าก็คือจำอย่างเดียวคือเราจะจำมุกว่าเราจะไปเล่นอะไรดีอะไรเงี้ยป๊อปปี้ก็จะมาให้ผมดูเฮ้ยเดี๋ยวเราเล่นมุกนี้กันนะเดี๋ยวเล่นมุกนี้ ใช่ อะไรอย่างงี้ เตรียมมาแล้วบนรถ ใช่ เวลานั่งรถไปด้วยกันเดี๋ยวกูเล่นอย่างนี้นะมึงเล่นอย่างนี้นะตอบกูอย่างนี้นะโอเคไปถึงปุ๊บแม่งเล่นไอ้แล้วไอ้3-4 คนก็จะ ฮะ เฮ้ย ไอซีเงี้ย เฮ้ย ไอซีตลกอุปกรณ์ ไอ้ตัวอุปกรณ์ไอ้นี่ชงอะไรไปไม่เล่ จอน ข้อมูล จอนสายข้อมูล ไอ จ ปา อย พูด มา ไปเรื่อย ครบ ครับ นะก็ถือว่าแบ่งหน้าที่กันชัดเจนนั่นแหละ ใช่ เนาะเอาว่าคุณแม็กนี่ก็ถือว่าเป็นเรียกว่ามีเนื้อหาให้น้องๆเนี่ยได้ไปปรับแก้หรือว่าใครที่อยากจะวางแผนชีวิตเนาะเราจะได้เห็นตัวอย่างให้กับน้องๆหลายๆคนที่วางแล้วอยากจะดีมีชีวิตที่โอเค อย่างน้อยเขาอาจจะตกอยู่ในวังวนเดียวกับคุณแม็ก เคยไปเห็นบทความเยอะมากหรือหนังสืออะไรเงี้ยอย่างเช่นก่อนอายุ30ควรมีอะไรบ้าง ก่อนอายุ35 40หรือว่าพอเริ่มเข้าสู่วัยทำงานต้องมีอะไรบ้างอะไรเงี้ยจริง ๆ แล้วมันก็ใช้ไม่ได้ทั้งหมดดีกว่าอย่างนี้ด้วยเราอิงไม่ได้ทั้งหมดหรอกจริงๆเราบางทีมันอาจจะทำให้เรากดดันตัวเองมากขึ้นด้วยว่าแบบเฮ้ยบางคนอายุ26 27อย่างเงี้ยไปเห็นอย่างเงี้ยแบบเฮ้ยเราจะ30แล้วหรือว่าเห็นคนอื่นที่อายุเท่ากันแล้วมาเปรียบเทียบกับตัวเองอะไรเงี้ยว่าแบบเขามีอย่างงู้นงี้แล้วอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วแค่จะบอกว่าอย่าไปเปรียบเทียบอะไรมากเราแค่รู้สึกว่าโอเคเรายังโชคดีที่เราเห็นวันนี้เรารู้วันนี้มันก็ทำให้เราเตือนสติตัวเราได้ว่าอ่ะพอเรารู้แล้วเราจะวางแผนในอนาคตได้ดีมากขึ้นแล้ว เราคิดว่าเฮ้ยเราก็จะรู้แล้วแหละว่าเราต้องทำอะไรแต่อย่าไปกดดันตัวเองอะไรก็จริงนะมันจะได้แบบดีกว่าไม่รู้ตัวเลยใช่ไอชีวิตเป็นวันๆแบบไม่รู้เลยไปเจอเอาหน้าดาบหน้าอย่างเดียวไม่ได้เนาะแย่ เคยแล้ว เคยผ่านมาแล้ว ใช่คุณแม็กยังมีอะไรที่ยังไม่ได้ทำบ้างที่อยากทำนะแล้วก็วางไว้หลายปีแล้วคือจริงๆตอนที่พอทำช่วงดูมันดีที่เราทำแบบไปรายการท่องเที่ยวอะไรเงี้ยรู้สึกมันเป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์ชีวิตมากเพราะเป็นคนที่ชอบท่องเที่ยวนะชอบเห็นอะไรใหม่ๆไปลุยได้แบบเต็มที่เลยแบบไม่ได้ติดหรูอยู่สบายไปลุยยังไงก็ได้แล้วรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ทริปที่ชอบมากที่สุดคือทริปที่เราไปทัวร์ญี่ปุ่นกันนาโกย่าป่ะนาโกย่าที่เราแบบไปนอนชนบทไปนู่นนี่นั่นแบบอะไรอย่างเงี้ยไปกินอาหารท้องถิ่นของเขาไปเที่ยวสถานที่ของเขารู้สึกว่าเฮ้ยเป็นทริปที่แบบชอบมากแบบติดใจอยู่เลยอ่ะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำตรงนี้ต่อแล้วก็พอเราได้มาทำงานตรงมาเป็นนักแสดงเนี่ยมันก็เลยไม่ได้ทำตรงนู้นซึ่งแผนที่คิดไว้ในหัวแล้วก็อยากทำมากก็คือจากกลับไปทำรายการแบบท่องเที่ยวแต่ก็คิดคร่าวๆนะก็เหมือนกับว่าอยากจะไปเที่ยวแบบบุกตะลุยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยอาจจะเริ่มต้นที่แบบเหมือนกับไปเที่ยวในทุกๆภาคของประเทศไทยก่อนเก็บให้ครบทุกที่ก่อนอะไรเงี้ยแล้วก็ค่อยๆแบบวงล้อมประเทศใกล้ประเทศไทยมากขึ้นค่อยกว้างขึ้นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยอันนี้คืออยากทำน่าสนใจเผื่อมีอนาคตนะเพราะว่าจริงๆแล้วดูมันดีก็จะเป็นแผนเกี่ยวกับเรื่องการท่องเที่ยวซึ่งมีมานานแล้วก็ช่วงหลังไม่ได้ทำเลยแต่ของคุณแม่ก็คือถ้าทำก็คือแบบลุยเลยไปไหนไปกันสุดถูกไหมจริงๆแล้วก็มีอีกหนึ่งคนสำคัญเนาะในชีวิตของคุณที่แบบทำให้คุณได้ทำงานในวงการแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากขึ้นอยากจะให้ขอบคุณเขาหน่อยป๊อปปี้ฮะ
อ๋อ อันนี้อ๋อขอบคุณครับไม่มีอะไรแล้วครับถ้างั้นสดเลย หยอกน้องนัทครับนัทสิท อ๋อ ธิ์อยากจะบอกอะไรน้อง ก็ต้องขอบคุณน้องนัทมากๆหลายๆอย่างเนี่ยก็ เวลาไปไหนทำอะไรทำงานที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยก็เราจะไปแพ็คคู่ตลอดเนี่ยก็อยู่ด้วยกันมานานพอสมควรเลยครับก็รู้สึกว่าอยากจะขอบคุณเนอะอะไรหลายอย่างหลายอย่างเนี่ยก็มีอะไรก็จะช่วยเหลือกันมาตลอดอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าอย่างน้อยก็ยังแบบไปทำงานอะไรหรือว่ามีอะไรต่างๆเงี้ยก็เราก็จะไม่ได้ไปคนเดียวก็จะมีน้องนัทแบบคอยช่วยเสริมอะไรที่เราพลาดไปนะก็จะช่วยเสริมตรงนี้เข้ามาได้ อืม อะไรที่น้องนัทพลาดผมก็จะเป็นคนคอยช่วยน้องนัทเสริมขึ้นมาอะไรต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าก็อยากขอบคุณเนอะอะไรที่แบบผ่านมาก็ทำงานด้วยกันมาเยอะ แล้วก็ถือว่าแล้วในอนาคตก็จะมีแบบไปต่างประเทศแฟนมิตอะไรต่างๆเนี่ยก็รู้สึกว่าก็อยากจะขอบคุณละกันนะครับว่าอยู่ด้วยกันมาคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันอะไรอย่างเลยครับก็ถือว่าเป็นพาร์ทเนอร์ที่ดีเป็นน้องที่ดีเป็นน้องที่น่ารักเป็นน้อง ยอดฮะอืมขออีกคำถามเดียวสุดท้ายละ30 ปีนี้มาเนี่ย ครับ ประสบการณ์ชีวิตสอนอะไรคุณบ้าง เราเป็นคนขี้อายนะเราเป็นคนที่เกรงใจคนขี้อายมากๆ แล้วก็ไม่ค่อยกล้าถามอะไรก็จะแบบยอม อืม จะเป็นคนเอาจริงมารู้จักมาเนี่ยเป็นคนที่ยอม เกรงใจคุณเป็นคนขี้ ที่ เก เก ร รง ง ใจ ใจแล้วก็ยอมแบบโอเค ยอมที่จะเสียเปรียบคนอื่น ก็ไม่เป็นไร ถ้าเรายังแบบยังทำได้อยู่อะไรอย่างเงี้ยแบบบางอย่างก็กลับมาคิดว่าเฮ้ยเราจะไปยอมทำไมวะเราจะมาเหนื่อยมากขึ้นคนอื่นไม่เห็นทำไม่ได้เหนื่อยมากเท่าไม่ต้องมาเหนื่อยกับตรงเนี้ยเราต้องมาเหนื่อยล่ะทำไมเราต้องยอมตกลงตอบโอ้ได้ครับทั้งๆที่แบบในใจเราแบบไม่อยากทำอะ อืม แบบบ่อยมากๆเหตุการณ์แบบเนี้ยก็รู้สึกว่าอะไรที่เราปฏิเสธได้ เราควรปฏิเสธไปเลยมันจะทำให้เราไม่ต้องกลับมาเครียดกับตัวเอง ไม่ต้องกลับมาคิดย้อนแบบไม่ได้แบบเหมือนกับรับภาระหนักมากขึ้นทั้งๆที่แบบทั้งๆที่ปฏิเสธมันก็ไม่ใช่เรื่องผิดอ่ะ อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่ผมเริ่มทำมากขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้ทำไม่ได้100%นะเพราะว่าก็ด้วยจากนิสัยบุคลิกส่วน อย่างวันนี้ ตั ด้วย อะไรเงี้ยวันนี้ก็เกรงใจอะมาแบบเกรงใจอะ แบบโอเคเพื่อนชวนมาก็ได้ทั้งที่แบบเมื่อคืนก็นอนดึกอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไร ทำงานไง จริงๆ6 โมงเช้าผมก็อยากมานะมาได้คุยกับคุณเนี่ย พี่ ได้อยู่จันไรจันโลง จันลงจันไร จันไรเนี่ยก็ จันอะไรจันไรจันลง จันไร ถูกแล้ว ครับ รายการกูแล้วเนี่ย ไม่รู้จะมีกี่ EP นะก็รู้สึกว่า เออ EP นี้ผมได้มาออกก็ถือว่าโชคดีกับผมแล้ว โอ้โห ใช่แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีอะไรสายเกินไป อืม ตั้งใจจะทำอะไรหลายๆอย่างเนอะยกตัวอย่างออกกำลังกายก็ได้ หลายปีเลย พีถูกๆทำมาหยุดอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าหมดแพชชั่นแล้วมีช่วงหนึ่งหมดแพชชั่นมากแบบ เหมือนหลายๆคนทักเงี้ยมีทักช่วงกิน เวลาไปต่างประเทศกลับมาจะแบบกินเก่ง มันจะนะ อะไรเงี้ย นิดนึ แล้ว ง แบบคนทักก็แบบเฮ้ยตัวอ้วนขึ้นนะบวมขึ้นอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่ามันเซ็งๆอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่า แล้วพอโอเคกลับมาทำใหม่ตั้งใจจริง ๆ มันก็ทำได้รู้สึกว่าไม่อยากจะให้เสียกำลังใจไปรู้สึกว่าทุกๆอย่างเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อืม ก็อยากจะให้แบบฝากทุกๆคนนะว่าแบบอย่าไปท้อแท้แล้วก็โอเคท้อแท้วันนี้หลับตื่นมาก็อยากจะให้แบบกลับมาอยู่ในในลู่ทางของเรา ไม่ต้องทางตรงก็ได้มีคดเคี้ยวอ้อมนิดๆหน่อยๆโค้งบ้าง แต่ก็ยังมีจุดหมายอยู่ที่เดิมอะไรเงี้ยก็อยากจะให้แบบทุกคนได้แบบสู้ๆนะอะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับ นี่ครับ และนี่คือแม็กกรทัศน์รุจิรัตนาวรพันธ์ครับ ขอบคุณครับ แม่กูพูดชื่อมึงถูก ครับ สกุลถูก ครั้งแรก ยังดีนะที่ปิด EP นี้ด้วยการพูดชื่อกูถูกนะ เนี่ยลืมฝากละครฝากผลงานหน่อยฝากผลงาน โอเคครับ ตอนนี้ก็ยังมีเป็นแฟนมิตรของ Two Worlds อยู่ครับผม อืม ก็อยากจะฝากทุกคนเนอะแบบมาใครที่อยากตามไปให้กำลังใจพวกเราก็ตามไปได้ในทั้งแม็กแล้วก็น้องนัทด้วยนะครับผมก็อยากฝากนี่ครับแล้วก็ฝากติดตามผลงานต่างๆเนอะทางทุกทางช่องทางโซเชียลมีเดียครับผมก็ทั้งของตัวเองแล้วก็ของทางค่ายด้วยครับดูมันดี นี่ขอบคุณครั ข บ อบคุณครับ